วัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม Mac The Game Room ใน LOL Stories ที่เราจะมาเล่าประวัติแชมเปี้ยนในเกม League of Legends และแชมเปี้ยนที่เราจะมาเล่าเรื่องราวในวันนี้ก็คือ Qiyana Empress of the Elements เรื่องราวของ Qiyana เริ่มต้นขึ้นที่อิชาวคารนครลับแลที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าแห่ง Ixtal ครอบครัวของเธอคือราชวงศ์ผู้ปกครอง Ixtal และเนื่องจากเคียนาเป็นบุตรสาวคนที่10ของพวกเขาพ่อแม่ของเคียนาเลยมักจะละเลยเธอและมอบความสนใจให้กับพี่สาวทั้ง9ของเธอแทนเคียนาจึงเติบโตขึ้นมาโดยไม่เคยคิดว่าเธอจะได้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์และมักจะรู้สึกว่าตนไม่มีที่ยืนในครอบครัวอยู่เสมอแต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในวันที่เคียนาได้เริ่มเรียนวิชาเวทมนต์แห่งธาตุซึ่งเป็นเวทมนต์เก่าแก่ของอิสทัลหลังจากที่เธอเริ่มฝึกวิชาเธอก็ได้รู้ทันทีว่าเธอมีพรสวรรค์อย่างที่ไม่มีใครเทียบและถึงแม้ตอนนั้นเคียนาจะมีอายุแค่7ปีเธอก็สามารถที่จะสำเร็จวิชาขั้นสูงได้ภายในไม่กี่อาทิตย์วิชาที่เหล่าพี่สาวของเธอพยายามกันแทบตายเป็นปีๆก็ยังไม่สามารถเข้าใจแม้แต่พื้นฐานได้เธอค่อยๆก้าวข้ามพี่สาวของเธอทีละคนและในขณะที่เธอค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นความหงุดหงิดใจของเธอก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยทำไมพ่อแม่ของเธอต้องคอยประคบประหงมเหล่าพี่สาวที่ไร้ฝีมือของเธอกันเธอจึงเริ่มท้าสู้กับเหล่าพี่สาวเพื่อพิสูจน์ตัวเองไม่นานอินเนซ่าพี่สาวคนโตและผู้สืบทอดบัลลังก์อันดับหนึ่งก็ได้กลายเป็นเป้าหมายของเคียนาแต่แทนที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งอินเนซ่ากลับตอบโต้ความอวดดีของเคียนาผู้ซึ่งอายุน้อยกว่าเธอถึง12ปีเคียนาจึงท้าทายเธอให้มาตัดสินกันผ่านพิธีกรรมประลองเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนในอิชาวคันได้เห็นว่าผู้ใดควรจะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์แห่งอิกสทัลอินเนซ่าตอบรับคำท้าเพื่อที่จะได้สั่งสอนให้เคียนาได้สำเนียกถึงสถานะของตัวเองสักบ้างเมื่อการประลองจบลงร่างของอินเนซ่าก็พังทลายจนไม่สามารถลุกขึ้นเดินได้อีกในขณะที่เคียนายืนสง่าอย่างไร้รอยขีดข่วนแต่พ่อแม่ของเธอกลับโมโหกับสิ่งที่เธอได้ทำลงไปและสั่งว่าเคียนาจะยังคงเป็นผู้สืบทอดลำดับ10เช่นเดิมแม้ข่าวนี้จะทำให้เคียนาเจ็บใจเป็นอย่างมากแต่เธอก็ได้ค้นพบว่าการประลองนั้นได้ทำให้ฝีมือในเวทมนต์แห่งธาตุของเธอเป็นที่เลื่องลือไปทั่วอิชาวคันและในที่สุดเธอก็ได้รับความเคารพอย่างที่เธอต้องการเธอค่อยๆเสพติดความเคารพเหล่านั้นความต้องการที่จะให้ทุกคนยอมรับในความสามารถชั้นเลิศของเธอเผาผลาญอยู่ในจิตใจจริงๆแล้วทุกชีวิตในอิชาวคันควรจะยืนตระหง่านด้วยความภาคภูมิด้วยกันไปกับเธอไม่ใช่เอาแต่คอยหลบเลี่ยงพวกนักสำรวจและนักขุดเหมืองจากต่างประเทศที่กำลังทำลายป่าของพวกเขาอยู่เธอบอกสิ่งนี้ให้พ่อแม่ของเธอได้ฟังแต่พ่อแม่ของเธอกลับไม่เห็นด้วยและบอกกับเธอว่าการตอบโต้พวกคนนอกมีแต่จะนำความเกลียดชังสงครามและโรคร้ายเข้ามาทำลายสิ่งที่ราชวงศ์ของพวกเขาปกป้องมานานนับศตวรรษแต่เคียนาก็ไม่สนใจเธอต้องการที่จะแสดงความแข็งแกร่งของเธอให้โลกได้เห็นและพิสูจน์ว่าพ่อแม่ของเธอนั้นคิดผิดเคียนาเข้าจู่โจมที่ตั้งของเหมืองขุดเจาะเธอสังหารคนงานทั้งหมดเว้นไว้เพียงคนเดียวเธอจ้องเข้าไปในดวงตาของชายคนนั้นและเห็นมันเปล่งประกายไปด้วยความกลัวเธอปล่อยให้เขาหนีไปเพื่อที่เขาจะเป็นคนประกาศข้อความให้กับเธอเขาจะไปเล่าเรื่องราวของเธอให้พวกต่างชาตินั้นได้รู้ถึง Elementalist ผู้ยิ่งใหญ่ที่บดขยี้เหมืองของพวกมันเคียนาประกาศผลงานของเธออย่างภาคภูมิทำให้พ่อแม่ของเธอโมโหเป็นอย่างมากสิ่งที่เธอทำลงไปได้ทำให้ชาวพิวโอเวอร์ส่งคนงานเหมืองชุดใหม่พร้อมกับกองทหารเข้ามาในป่าและเพื่อไม่เป็นการเสี่ยงให้เคียนาออกไปก่อเรื่องให้พวกเขาส่งคนมายังอาณาเขตของอิกสทัลมากกว่านี้พ่อแม่ของเธอจึงต้องจำใจสั่งให้เธอถูกคุมขังเอาไว้ในคุกแต่แล้วเหล่า Elementalist คนอื่นๆก็ได้ออกมาปกป้องเคียนาพวกเขาเห็นว่าความสามารถของเธอนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เคยถูกพบเห็นมาก่อนและช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้พ่อแม่ของเธอยอมให้เคียนามาช่วยเหลือพวกเขาในการเสริมพลังป้องกันให้กับอิชาวคันและในที่สุดเมื่อเคียนาได้สาบานตนกับเหล่า Elementalist และได้ให้สัญญาว่าเธอจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกคนนอกอีกเธอจึงได้รับการปล่อยตัวเมื่อผู้สนับสนุนของเธอเริ่มมีจำนวนมากขึ้นในที่สุดเคียนาก็ได้รู้ว่าเป้าหมายในชีวิตของเธอคืออะไรเธอคือผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งเกินกว่าประเพณีใดๆจะต้านทานเธอคือ Elementalist ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่โลกเคยมีคือผู้ปกครองโดยกำเนิดและเธอคือว่าที่จักรพรรดินีแห่งทุกสรรพสิ่งใน Ixtal Some wait their turn
and some take what they deserve. Line them up. I will bend their knees.สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพี่มิกคนเดิมนะฮะก็จบลงไปแล้วสำหรับสตอรี่ของเดือนนี้นะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณการสนับสนุนจากชาว Patreon ทุกคนมากๆนะครับต้องบอกเลยว่ารู้สึกดีใจมากๆที่มีคนชอบผลงานของผมมากขนาดนี้นะฮะแล้วนอกจากการสนับสนุนแล้วเนี่ยเรายังได้ไอเดียที่เอามาใช้ในวิดีโอตอนนี้จากชาว Patreon ด้วยนะครับก็จะมีของคุณมิสเตอร์เฟลลี่นะครับที่เสนอฉากโปเกมอนนะครับแล้วก็คุณโซเพนนี่นะครับที่เสนอฉากที่เป็นคอนเสิร์ตรวมถึงป้ายไฟของเดเวนนะครับและนอกจากนั้นได้ยินมาว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณโซเพนนี่ด้วยนะครับดังนั้นก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมาไม่มีที่เก็บเป็นเงินเหลือไว้เติมซื้อสกินนะครับซึ่งแน่นอนสตอรี่ตอนนี้เนี่ยก็ได้รับการโหวตจากชาวเพทิออนนั่นเองโดยโหวตจาก4ตัวเลือกนะครับก็คือเคนฉึกเวนปิ้วปิ้วเคลแอนมอกกาน่าผึบผับแล้วก็คียาน่าเอลย้ายใหญ่นะครับซึ่งชนะขาดลอยไปเลยนะฮะดังนั้นเมื่อตอนนี้เสร็จแล้วผมก็จะขอเปิดโหวตแชมเปี้ยนตัวต่อไปที่จะเอามาทำสตอรี่กันโดยธีมของเดือนนี้ก็คือแชมเปี้ยนจากไอโอเนียซึ่งก็จะมี4ตัวเลือกด้วยกันได้แก่เคนฉึกยีฉับไอริเลียเฟียฟ้าวและก็ซินด้าวาวนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเข้าไปร่วมโหวตหรือว่าอยากเสนอไอเดียสำหรับมุกที่จะใช้ในสตอรี่ตอนต่อไปก็อย่าลืมเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ในเว็บเพจ Patreon ของเราเลยนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมชื่อพี่มิกและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ